สวัสดีค่ะคุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะก็มาเจอกันในคลิปที่2กับการถักสบายลายนี้กันนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูไปถักกันต่อเลยค่ะในคลิปแรกเราก็ถักมาถึงแถวที่เราจะขึ้นลายต่อเนื่องกันนะคะเราถักได้10แถวนะคะในคลิปที่แล้วต่อไปมาดูแถวที่11กันการขึ้นต้นก็เหมือนเดิมโซ่3ลายก็เหมือนเดิมนะคะใครที่ถักไปได้ก็ไปกันเลยนะคะก็จะเหมือนลายแรกนี้นะคะเพียงแต่ว่าตรงนี้เขาจะมีอยู่4ช่วงลายสำหรับมือใหม่ก็ถักไปพร้อมกับคุณป้าเลยนะคะตรงนี้ก็ยังโซ่2เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะโซ่4เหมือนกับลายแรกเลยโซ่จำนวนเท่ากันหมดนะคะในแต่ละช่วงลายพอเราถัก x 1x แล้วถ้าเราอยู่หน้างานนะคะเขาก็จะไปตามลายของเขานี่แหละจะได้ลายแบบนี้เนาะทีนี้มาช่วงลายที่2ก็ถักเหมือนเดิมนะคะถักเหมือนช่วงลายแรกนี้นะคะก็จะได้แบบนี้ตรงนี้ก็จะมีอยู่3ลายนี้นะคะพอเรามาถักลายที่2ช่วงลายที่2ตัวนี้ก็เช่นกันก็จะมีอยู่1 2 3จะเหมือนตรงนี้เลยนะคะถ้าตรงไหนที่ถักผิดเราจะไปต่อไม่ได้นะคะถักตามนี้เลยค่ะถักแถวที่11เนาะพอเราถักครบแถวนะคะจะได้งานหน้าตาแบบนี้สังเกตตรงริมทั้ง2ฝั่งนะคะเขาก็จะเหมือนกันเลยเนาะแสดงว่าเราถักถูกแล้วนะคะทีนี้มาดูแถวต่อไปกันเลยตรงนี้เราจะโซ่5ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะพอมาดูตรงนี้จะเห็นว่าเขาก็จะขึ้นลายอีกแล้วนะตรงนี้เราจะโซ่5แล้วก็มาถัก x ตรงนี้ตรงนี้จะมี x อยู่3หลักแบบนี้นะคะจากนั้นก็โซ่5นี่นะจะเป็นแบบนี้ตรงนี้จะมีอยู่2ลายก็จะมาเจอลายนี้นะคะ
เราก็โซ่5แล้วก็ถักเหมือนตรงนี้ลายแรกนี้คุณป้าจะถักให้ดูแค่1ช่วงลายนะคะเพราะว่าต่อไปก็จะถักเหมือนกันเลยนะคะตามนี้เลยค่ะพอเราถักครบแถวนะคะจะได้งานหน้าตาแบบนี้ต่อไปมาดูแถวต่อไปเลยเราก็อยู่ในแถวที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อยู่ในแถวที่13แล้วนะคะมาดูเลยค่ะหลังจากที่โซ่3แล้วนะคะเราก็ถักลงในช่องนี้รวมเป็น3หลักตรงนี้ก็จะมีอยู่1ลายจากนั้นเราจะโซ่8นะคะแล้วก็มาถัก x ตรงนี้จะมีอยู่5x พอถักได้ 5x แล้วก็โซ่8โยงมาตรงนี้เลยนะคะจะได้งานแบบนี้ช่วงลายแรกเราก็ผ่านไปเรียบร้อยจากนั้นเราก็โซ่8แล้วก็มาถักลายต่อไปก็เหมือนลายแรกเลยนะคะตรงนี้จะมีอยู่แค่1ลายตรงนี้นะคะตรงนี้ถ้าตอนขึ้นต้นกับลงท้ายเหมือนกันก็แสดงว่าเราถักถูกต้องเนาะเราดูตรงนี้เป็นหลักนะคะค่ะลงมือเลยค่ะค่ะหน้าตาของแถวที่13นะคะจะได้แบบนี้ต่อไปเราจะมาดูแถวที่14กันโซ่5ก็เหมือนเช่นเดิมนะคะเราก็จะถักเข้าตัวข้างในเหมือนที่เราถักในช่วงลายแรกเนาะพอได้2หลักแล้วก็อย่าลืมล็อกตรงนี้นะคะตอนนั้นโซ่6ข้ามเข้ามา1หลักนะคะตรงนี้จะมี x อยู่3หลักก็จะเหลืออยู่1หลักนะคะเราก็จะโซ่6ไปเลยข้ามมาเลยนะคะตรงนี้ก็เช่นกันล็อกไว้เนาะจะเห็นว่าลายเขาก็จะเหมือนกันนะคะโซ่2ข้ามลายนี้มาจะได้แบบนี้นะคะ1ช่วงลายจะได้แบบนี้ตรงริมทั้ง2ด้านจะเหมือนกันนะคะเดี๋ยวอธิบายอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะลายนี้เขาก็จะนั้นหน่อยเนาะดูเหมือนง่ายแล้วบางครั้งก็ดูเหมือนยากนะคะลายนี้พอริมนี้พอเราลงท้ายตอนครบแถวก็ต้องเหมือนกันนะคะนี่ตรงนี้ก็จะมีอยู่2ลายตรงนี้ก็เช่นกันนะคะตรงนี้ก็เช่นกันค่ะ
แถวที่14เขาก็จะได้ลายแบบนี้เนาะเดี๋ยวมาดูแถวที่15กันค่ะถักให้ครบแถวก่อนค่ะมาดูแถวต่อไปกันเลยค่ะเริ่มต้นก็โซ่3เหมือนเดิมการเริ่มต้นแถวจะมีแค่2แบบนะคะจะเริ่มต้นโซ่3แบบนี้แล้วก็แบบนี้เท่านั้นมีอยู่2แบบสลับกันเนาะดูง่ายๆนะคะตรงนี้ก็จะมี2ลายแบบนี้โซ่6ตรงนี้ก็มี 1x โซ่6ถักตามนี้เลยนะคะใครที่เข้ามาดูใหม่เนาะให้คุณป้าแนะนำให้ดูคลิปไป1รอบก่อนนะคะเพื่อทำความเข้าใจเนาะตั้งแต่คลิปแรกก็จะเข้าใจระดับหนึ่งแล้วเราก็จะมาลงมือถักนะคะเราได้1ช่วงลายนะคะคุณป้าจะทำให้ดู1ช่วงลายนะคะนี่ก็จะได้งานแบบนี้เริ่มต้นจะมี2ลายนะคะอันนี้โซ่6แล้วก็จะมีอยู่ 1x พอโซ่6มาตรงนี้จะมีอยู่3ลายนะคะในช่วงลายต่อไปก็เหมือนกันนะคะอันนี้คือแถวที่15นะคะจะได้งานหน้าตาแบบนี้เนาะนี่ค่ะหน้าตาของแถวนี้จะได้แบบนี้เนาะทีนี้มาดูแถวต่อไปซึ่งเราจะทำการปิดลายนี้นะคะซึ่งก็จะเหมือนแถวนี้นั่นเองนะคะของช่วงลายแรกใครที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถย้อนกลับไปดูได้หรือดูที่เราถักไว้นะคะคือแถวที่เราจะถักนี่คือแถวนี้นะคะถักเหมือนกันเลยเนาะทีนี้มาดูอีกทีหนึ่งเนาะโซ่5พอได้3หลักโซ่2ตรงนี้คุณป้าไม่อธิบายนะคะพอเราก็ถักมากันตั้งเยอะแล้วเนาะเราก็พอมาถึงตรงนี้เราก็เข้าใจกันตามนี้นะถ้าอธิบายทุกแถวนี่คือจะงงนะคะนี่เราทำการปิดช่วงลายนี้นะคะทุกครั้งที่เราปิดช่วงลายตรงนี้เราก็จะมีลายเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณป้าอธิบายแบบนี้พอเราเพิ่มลายตรงนี้
ก็คือจะเหมือนตรงนี้นั่นเองนะคะคือตรงนี้ที่เราจะทำซึ่งสามารถย้อนกลับมาดูได้เนาะหรือดูที่เราถักนะคะเราจะดูเข้าใจง่ายกว่านี่คือแถวนี้ที่เรากำลังจะทำเขาก็จะมีอยู่2 ลายนะคะ2 ลายแล้วเราก็เพิ่มโซ่8เป็นเพิ่มลายนี่นะคะพอเราปิดลายตรงนี้ปุ๊บก็จะเพิ่มลายตรงนี้ทันทีนะคะในแถวเดียวกันนั่นแหละที่อธิบายซ้ำๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะคุณป้าก็กลัวว่าจะถักผิดเนาะซึ่งคุณป้าเองก็เป็นนะคะถักไปถักมาถักผิดเองนะคะนี่ลายเนี้ยดูเหมือนง่ายแต่บางครั้งก็ดูเหมือนยากนะคะเนาะนี่ค่ะในแถวนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะต่อจากนี้ไปนะคะคุณป้าจะไม่ถักให้ดูนะคะในแต่ละช่วงลายก็ถักให้ดูหมดแล้วนะคะสามารถแคปรูปอันนี้ไว้เลยนะคะพอในช่วงลายต่อไปเราก็สามารถกลับมาดูมันจะมีอยู่แค่ตรงช่วง3 ช่วงลายก็มาดูอันนี้นะคะตรง4 ช่วงลายเราก็มาดูอันนี้แค่นั้นเองนี่คือที่เราจะขึ้นไปนี่คือมี3 ช่วงลายนะคะค่ะเดี๋ยวเราถักครบแถวแล้วเราจะรู้เองว่าตรงนี้เขาก็จะมี3 ช่วงลายก็ซึ่งก็จะเหมือนตรงนี้นั่นเองนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะก็ถักต่อเนื่องกันไปแบบนี้เลยนะคะย้อนกลับมาดูพอเราถักไปแล้วเราจะอยู่หน้างานเราจะเข้าใจเองนะคะค่ะตามนี้เลยค่ะเดี๋ยวคุณป้าจะสาธิตลายรีมเลยนะคะเพราะว่าช่วงลายตรงนี้จะเหมือนกันความยาวนี่เอาตามสะดวกเลยนะคะสามารถถักต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆจนได้ความยาวเนาะนี่คือหน้าตาที่เราถักจบแถวไปแล้วนะคะจะเห็นว่าเขาก็จะมี3 ช่วงลายนะคะจะถักเหมือนช่วงลายแรกนั่นเองนะคะทีนี้คุณป้าจะให้ดูที่เราจะจบงานนะคะพอเราได้ความยาวตามต้องการเดี๋ยวแป๊บนะคะนี่ค่ะสามารถแคปรูปไปเลยนะคะแคปรูปไปได้เลยนี่พอเราได้ความยาวตามที่ต้องการแคปไปเลยเนาะคือตัวนี้3 ช่วงลายนี้นะคะเราจะจบงานแล้วเราได้ความยาวที่เราต้องการแล้วถักตามนี้เลยค่ะเขาจะปิดงานแบบนี้นะคะซึ่งก็เหมือนตอนที่เราขึ้นต้นตอนแรกนั่นเองแต่แคปรูปนี้ไว้ก่อนเนาะนี่เหมือนกันเลยนะคะนี่ตรงนี้นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูการถักลายริมนะคะค่ะเราจะมาถักลายริมกันนะคะลายริมของผ้าสบายผืนนี้เราจะถักแค่ตรงชายทั้ง2 ด้านนะคะตรงข้างๆนี้เราจะไม่ถักเราจะให้ลายเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะค่ะมาดูกันเลยสำหรับตรงนี้ที่เหลือโซ่ไว้นะคะเราสามารถตัดเก็บใหม่ได้นะคะอันนี้คุณป้ายังไม่ได้ตัดเนาะจะทำให้ดูค่ะว่าเราถักลายริมแบบไหนเราจะถัก X ธรรมดานี่นะคะถักในทุกหลักเลยค่ะ
ในช่องโซ่ที่มี2 หลักแล้วก็ถัก x 2 หลักตรงนี้มี3 หลักเราก็ถัก3 หลักนะคะจะได้งานแบบนี้เนาะถักไปเลยค่ะให้จบแถวเลยนะค่ะลายริมเราจะถักง่ายๆอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเรามาต่อกันในแถวต่อไปนะคะค่ะพอเราถัก x จบแถวนะคะทีนี้มาดูเลยค่ะว่าเราถักยังไงเนาะเราจะเริ่มต้นโซ่25พอได้โซ่25แล้วเราจะย้อนกลับลงมาตรงโซ่ที่4แล้วก็เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะเริ่มต้นโซ่3เขาจะมีรูอยู่ตรงนี้ตรงโซ่4ที่เราทำเมื่อกี้นะคะจิ้มเข้าไปในห่วงเลยเนาะ2 หลักโซ่3ทีนี้เลื่อนห่วงแบบนี้นะคะหรือถัก4เนาะโซ่3พัน1 ครั้งลงไปในห่วงนี้อีก2 หลักโซ่3จิ้มลงไปในห่วงนี้นะคะลอดขึ้นมาแบบนี้ก็จะได้แบบนี้นะคล้ายๆโบเนาะจากนั้นถักโซ่ไป21 โซ่จะได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็ดูงานที่เราถักจะให้เขาพลิกบิดไปบิดมานะคะจิ้มลงในหลักต่อไปเลยนะถัก x ธรรมดาแบบนี้แหละค่ะนี่จะได้งานแบบนี้จากนั้นโซ่5ข้ามไป5 หลัก1 2 3 4 5มาหลักที่6ถัก x แบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ถักเหมือนตอนอันแรกแบบนี้โซ่25มาตรงหลักที่4โซ่ที่4นะคะจิ้มลงไปเลยจับไว้แบบนี้เนาะจากนั้นโซ่3เข้าไปในห่วงเลยนะคะจะมีอยู่2 หลักแบบนี้โซ่3จิ้มลงไปในห่วงโซ่3ทีนี้พัน1 ครั้งในห่วงอีก2 หลักจะได้แบบนี้นะโซ่3นี่จะได้งานแบบนี้ค่ะจากนั้นเราก็ถักโซ่ต่อไปจะ20หรือ21โซ่ก็ได้นะคะลอง20ดูเนาะจิ้มในหลักต่อไป
20ดีกว่าจะดูสวยกว่านะคะจะได้งานแบบนี้ค่ะลายริมเขานี่นะคะถักให้ครบแถวเลยหรือบางทีถักมาถึงตรงนี้เขาอาจจะเหลือไม่เท่าตรงนี้5 หลักก็ไม่เป็นไรนะคะหรือจะเหลือมากไปหลัก2 หลักก็กะดูนะคะค่ะลายริมของเราก็มีเท่านี้นะคะถักตามนี้เลยค่ะพอเราถักมาแล้วเราจะได้งานแบบนี้นะคะนี่จะได้งานแบบนี้เลยนะคะสวยงามเนาะค่ะผ้าสบายลายนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ถักผ้าสบายอยากได้หลายๆลายนะคะหาลายไม่เจอในช่องของคุณป้านะคะคุณป้าได้รวบรวมแล้วก็วางลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วนะคะทั้งคลิปแรกแล้วก็คลิปนี้นะคะเข้าไปดูกันได้เนาะมีลายให้เลือกถักหลายลายและจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้คุณป้าก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมถ้าชื่นชอบงานถักแบบนี้แนวนี้หรือว่าเห็นมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้คุณป้าด้วยนะคะเพื่อเปิดการมองเห็นและเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ